ไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนี่คือสภาพสวนข้างบ้านของเราก่อนการปรับปรุงมันดูรกเศร้าเงียบเหมือนไม่มีชีวิตจนวันหนึ่งเราเห็นภาพสวนหินญี่ปุ่นในอินเทอร์เน็ตมันดูสงบเรียบง่ายแต่มีพลังเลยคิดว่าจะลองเปลี่ยนสวนเศร้านี้ให้กลายเป็นสวนเซนดูสักครั้งเราเริ่มต้นด้วยการสร้างมูดบอร์ดเล็กๆวางภาพก้อนหินน้ำพุต้นไม้ทุกอย่างที่ให้ความสงบจากนั้นก็เริ่มลงมือเปลี่ยนพื้นที่ของเราด้วยการปรับแต่งพื้นที่และลงหินเกล็ดเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปตอนนี้ได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ใน description box ค่ะหลังจากที่เราเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วเราเริ่มต้นสร้างหินเทียมของเราขึ้นมาทีละก้อนจากก้อนเล็กไปก้อนใหญ่จากก้อนใหญ่ไปน้ำพุจนได้ครบจำนวนที่เราต้องการค่ะขั้นตอนที่เราชอบที่สุดคือการลงสีหินเทียมเราเลือกใช้โทนสีเทาเพื่อเพิ่มความสงบและให้ดูโดดเด่นจากสีพื้นของหินกรวดที่เราได้เตรียมไว้จากโทนเทาอ่อนไล่ไปถึงเทาเข้มเติมน้ำตาลเล็กน้อยเพื่อให้ดูเหมือนหินที่ผ่านการเวลาและดูกลมกลืนกับธรรมชาติการลงสีหินไม่มีผิดไม่มีถูกแค่ตัวเราได้รู้สึกสนุกไปกับการระบายสีเท่านี้ก็คุ้มแล้วค่ะคลิปการสร้างหินเทียมและการลงสีเราได้ทำแยกเอาไว้เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปนี้ได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ใน description box ค่ะและในวันนี้เราจะมาทำขั้นตอนสุดท้ายในการสร้างบรรยากาศสวนของเราด้วยการทำความสะอาดกำจัดหญ้าที่ขึ้นรกและปลูกต้นไม้ดอกไม้เพิ่มอีกสักหน่อยค่ะก่อนที่เราจะไปทำสิ่งเหล่านั้นเราได้ทำการทาสีอิฐโค้งที่เราได้ซื้อมาจากดูโฮมอิฐนี้ใช้สำหรับทำบ่อน้ำเวลานำมาต่อกันก็จะได้เป็นรูปทรงวงกลมเราจะใช้อิฐนี้เป็นฐานกรอบตัวต้นสนของเราให้แยกจากหินเกล็ดเพิ่มความเรียบร้อยและง่ายต่อการใส่ปุ๋ยจะได้ไม่เลอะเทอะค่ะเพื่อนๆคะระหว่างเรารอให้อิฐของเราแห้งนะคะจากที่เราทาสีไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมุ่งไปถอนหญ้าที่สวนหินของเราก่อนนะคะเพราะว่าระหว่างที่เราทำสวนหินกับระยะเวลาที่กว่าเราจะสร้างหินจนเสร็จแล้วก็ทาสีจนเสร็จเนี่ยหญ้าก็ขึ้นรกพอสมควรเดี๋ยวเราไปถอนหญ้าตรงนั้นกันค่ะเราเริ่มต้นถอนหญ้าที่โคนของต้นสนทั้ง2ต้นก่อนจากนั้นก็ถอนหญ้าและเก็บกวาดเศษต้นไม้ใบหญ้าที่ร่วงหล่นมาโดยรอบค่ะถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าหลังจากที่เราปูผ้า geotextile ไปแล้วเนี่ยตัวหญ้าจะขึ้นไหมก็ต้องบอกว่าขึ้นนะคะอันนี้คือของจริงเลยขึ้นแต่อาจจะขึ้นน้อยกว่าถ้าเราไม่ปูนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบถอนออกนะถ้าเราเห็นแล้วอะมันจะได้ไม่มีรากที่ยาวแล้วก็จะทำให้ถอนยากเนาะเราก็ต้องถอนออกถ้าเราเห็นละก็เดี๋ยวเรามาทำการถอนหญ้าที่ขึ้นแซมจากไอ้ส่วนหินของเรากันค่ะถ้าเราถอนหญ้าเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการกวาดสวนหินของเราทีหลังนะคะตอนนี้ก็ปล่อยให้มีใบไม้ไปก่อนจากนั้นก็ขนก้อนอิฐที่เราทาสีไว้นำมาจัดเรียงรอบต้นสนของเราทั้ง2ต้นค่ะ ถ
ต่อด้วยการปลูกต้นไม้ ดอกไม้เพื่อเพิ่มบรรยากาศ และจะได้ปกคลุมโรงรถของเราให้แยกจากสวนหินค่ะเพื่อนๆ คะวันนี้เดี๋ยวเรามาลงต้นไม้เพื่อให้สวนหินเจ็ดของเราดูร่มรื่นกันดีกว่าค่ะต้นไม้ที่เราจะลงวันนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะแต่มันก็ยังอยู่ในกระถางนะลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะใบมันก็จะขาวๆเราก็ไม่แน่ใจชื่อมันเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ได้มาฟรีๆแหละตัวนี้มันก็จะเป็นไม้เลื้อยเนาะเราก็ตั้งใจว่าให้มันเลื้อยปกคลุมตรงรั้วตรงนี้ของเรานะคะมันจะได้ปิดบังไอ้โรงรถของเรากับไอ้ตัวหินเจ็ดก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะปลูกเสร็จก็ทำการรดน้ำไปหน่อยนะคะเพื่อนก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าดอกของต้นที่เราเพิ่งปลูกเนี่ยมันจะสามารถบานออกมาได้หรือเปล่าถ้าบานออกมาก็แสดงว่ามันรอดนะคะท้ายสุดนี้เราจะปิดจ็อบสวนหินเกล็ดของเราด้วยไฟโซล่านะคะเพื่อนๆเป็นตัวนี้เนาะเราสั่งมาจาก Lazada ค่ะเพื่อเพิ่มบรรยากาศของสวนเราในตอนกลางคืนค่ะนี่เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเช็คดอกไม้ของเราหน่อยนะว่ามันโอเคหรือเปล่าส่วนของเรานี่ตอนนี้เป็นส่วนของแมวไปซะแล้วค่ะน้องแมวชอบมานั่งบนก้อนหินที่เราทำนะแล้วก็ชอบไปกินน้ำที่น้ำพุของเราด้วยเนี่ยค่ะน้องแมวทักทายทุกคนด้วยนะไปดูดอกไม้กันค่ะทุกคนมันรอดแล้วว่าเมื่อวานมันยังแบบว่าตุ่มๆอยู่เลยมันรอดแล้วสวยเนาะต้นนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาชื่อมันอยู่ดีว่ามันชื่ออะไรแต่ว่ามันรอดง่ายมากแล้วมันก็แพร่พันธุ์ได้ง่ายมากด้วยไม่ได้แค่ต้นเดียวนะที่มีดอกต้นอื่นๆที่เมื่อวานไม่เห็นดอกไม้มันก็มีดอกไม้แล้วอ่ะทุกคนดูดิว้ายมีดอกไม้ขึ้นมาแล้ว
ก็สรุปว่าต้นไม้ของเรา 100% ชัวร์ว่ามันรอดแล้ว ดีใจจังเลย สวยเนาะทุกคนเนาะ และนี่คือภาพบรรยากาศก่อนและหลังของการเปลี่ยนสวนเศร้าของเราให้กลายเป็นสวนเซนในครั้งนี้ค่ะ มีวิวเวอร์ของเราท่านหนึ่งนะคะ สอบถามเรามาว่าตอนนั่งเนี่ยหินของเรารับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันค่ะ เราจะไม่ได้ทดสอบด้วยการนั่งนะคะ แต่ว่าเราจะทดสอบด้วยการกระโดดขึ้นไปนะคะ กระโดดขึ้นกระโดดลงนะคะ ลองดูว่ามันจะเสียหายหรือว่าแตกไปหรือเปล่านะคะ กระโดดขึ้นก็ยืนได้นะคะ ไม่เสียหายอะไรนะ ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปที่หินก้อนนี้ดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่า ก็โอเคนะคะไม่เสียนะก็ยืนได้นะคะเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถที่จะกระโดดจากก้อนนี้ไปก้อนนั้นได้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ มันอาจจะกระโดดง่ายกว่านะถ้าไม่ได้มีตัวใบพวกนี้ขึ้นนะคะเพื่อนๆมาลองดูกันค่ะไม่ได้เพราะว่ามีใบอันนี้คุมอยู่นะเดี๋ยวเราจะลองกระโดดจากหินก้อนนี้ไปก้อนนั้นนะคะมันอาจจะยากสักหน่อยนะเพราะว่าต้นสนของเรามันมีใบเยอะมากเลยลองดูนะคะ1 2เราอาจจะต้อง1 2โดนมาได้แล้วค่ะเพื่อนๆหินของเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะงั้นสำหรับคลิปทำสวนเซนของเราขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะขอบคุณมากในการรับชมนะคะในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นแรงสนับสนุนเราอย่างมากเลยค่ะก็วันนี้ DIY CIY See you next time ค่ะ Happy DIY นะคะบ๊ายบายค่ะ